เคเรามาดูบรรยากาศกันว่าเป็นยังไงบ้างถ้าเป็นวันที่ 25 เมษายนทำไมมันแบบแอปเบลมันใสเกินไปตอนนั้นฮัลโหลสวัสดีค่ะเล่าให้ฟังนะคะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนน่าจะเห็นว่ามีอะไรแปลกๆไปใช่ไหมคะถูกต้องนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะปรางเนี่ยเรียนจบเรียบร้อยแล้วทุกคนเย้ก็เลยแบบโอเครีบไปทำสีผมดีกว่าอะไรเงี้ยแต่อันนี้ยังไม่เสร็จนะโอเคนอกเรื่องเอาเป็นว่าวันนี้นะคะคือถึงเราจะเรียนจบแล้วเนี่ยแต่เราอ่ะมีถ่ายเก็บบรรยากาศมาให้ดูว่ากว่าจะเรียนจบเนี่ยนิสิตแพทย์ทุกคนเนี่ยจะต้องผ่านอะไรมาบ้างนะทุกคน ก็คือทุกคนเลยไม่ว่าจะเรียนมหาวิทยาลัยไหนเนี่ยก็คือจะต้องผ่านการสอบใบประกอบวิชาชีพนะคะหรือว่า National License หรือ NL นั่นเองนะคะที่เขาชอบเรียกกันซึ่งจะมีทั้งหมด3สเต็ปนะคะคือ NL 1 NL 2 NL 3นะเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะเราก็เลยจะพาไปดูย้อนรอยไปดูกันว่าตั้งแต่สเต็ป1สเต็ป2สเต็ป3เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะแล้วก็แบบบรรยากาศการเตรียมตัวอ่านหนังสือแล้วก็แบบความรู้สึกในตอนนั้นมันเป็นยังไงเอาจริงๆตอนนี้ก็คือจำไม่ได้เหมือนกันว่าตอนสเต็ป1นี่คือเราแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันเพราะว่าไฟล์ก็คือถ่ายมานานมากแล้วเมื่อกี้ก็คือนั่งขุดดูอะไรเงี้ยก็อาจจะมีบางอันลงลึกไปบ้างแต่ก็พยายามรวบรวมมาให้ได้นะคะเป็นเรื่องราวก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบอกเลยนะคะคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ถ่ายทำยาวนานที่สุดแล้วนะเพราะว่า3 ปีด้วยกันนะคะเพราะว่าตั้งแต่สเต็ป1เนี่ยก็คือจะสอบตั้งแต่ก่อนขึ้นปี4นะคะสเต็ป2คือก่อนขึ้นปี6สเต็ปที่3ก็คือเพิ่งสอบไปคือตอนอยู่ปี6นะคะตอนกำลังจบปี6นั่นเองเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าการสอบใบประกอบวิชาชีพของแพทย์เนี่ยมันคืออะไรแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะคะไปเลยค่ะเอาจริงคือจำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำว่าตอนนั้นแบบเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแต่จำได้ว่าตอนแบบสเต็ป1คือตั้งใจมากเพราะว่าเป็นการสอบครั้งแรกแล้วก็สเต็ป1คือหลังจบปี3ใช่ไหมก่อนขึ้นปี4แล้วก็ตอนนั้นอะเนื้อหามันเยอะมากเพราะว่าเป็นการสอบแบบเนื้อหาทั้งหมดเลยตั้งแต่เข้าปี1มาอะไรอย่างเงี้ยสเต็ป1จำได้ว่าตอนนั้นก็คือตื่นเต้นแล้วก็แบบกลัวเพราะไม่เคยสอบแบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ยก็คือจริงๆตอนสเต็ป1นะคะหมายถึงว่ามันจะสอบเป็นเนื้อหาตั้งแต่เข้าแบบมาตั้งแต่ปี1จนถึงปี3อะไรเงี้ยซึ่งก็คือรวมถึงแบบพวกแบบไบโอเคมอะไรเงี้ยที่เรียนตอนปี1ซึ่งตอนปี3ตอนนั้นก็น่าจะลืมไปประมาณนึงแล้วก็มี2ปี3ก็คือเรียนอยู่กับแบบระบบร่างกายปกติกับไม่ปกติอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนื้อหาเยอะมากโอเคเรามาดูบรรยากาศกันว่าเป็นยังไงบ้างต้องบอกวันที่ก่อนนิดนึงวันนี้นะคะวันที่10 เมษายนนะคะเราอยู่กับคุณแป้งค่ะใส่มากใส่มากๆใส่แบบใส่มากๆ17 วันก่อนสอบเมื่อวันที่10 เดือน4 ปี2564ห้องสมุดวันนี้คุณแป้งอ่านวิชาอะไรคะวันนี้อ่าน GI ค่ะ GI ก็คือแบบ gastrointestinal ก็คือแบบระบบย่อยอาหารของเราพร้อมแล้วเหรอไม่พร้อมอยากสอบให้เสร็จแล้วจริงอยากให้ย้ายเพิ่งผ่านไปเหมือนกันแต่ก็ไม่อยากตกใช่แล้วก็อยากจะขอมาคุณแป้งนิดนึงก็คือเดี๋ยวตัดภาพไปตอนนี้นะคะทุกคนสภาพตอนนี้อีกแป้งหนึ่งสภาพตอนนี้แล้วก็ตอนนี้นะคะตอนนี้อยู่ที่อเมริกาเดี๋ยวตัดภาพคุณแป้งติ้งผมแดงเชียวอันนี้คือตอนปีก่อนขึ้นปี4ใสๆนะคะอยู่ห้องสมุดอ่านหนังสือ17 วันก่อนสอบซึ่งจริงตอนนั้นน่ะคิดว่ามันเวลาไม่พอแหละแต่ว่าจริงๆแล้วว่า17 วันก่อนสอบสำหรับตอนเนี้ยคือรู้สึกว่าโอ้เหลือเวลาเยอะเลยแล้วค่ะอยากสอบให้เสร็จแล้วพร้อมแล้วเหรอไม่พร้อมอยากสอบให้เสร็จแล้วจริงอยากให้ย้ายเพิ่งผ่านไปเหมือนกันแต่ก็ไม่อยากตกใช่ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะเป็นวันที่13 เมษายนพวกเรามาตรงกันนะคะวันนี้ก็มาเที่ยวกับครอบครัวที่พัทยาค่ะแต่ว่าเราก็ยังต้องมีภาระนะคะเอาจริงเราก็โตขึ้นเหมือนกันเอาจริงเราก็โตขึ้นเหมือนกันก็เลยแบบว่าเที่ยวได้ไม่ได้แบบสุดขนาดนั้นค่ะก็ต้องมาอ่านหนังสือค่ะวันนี้บ่นเฉยๆค่ะไม่มีอยากเห็นเราเลยแค่นั้นค่ะเป็นไรอ่ะสวัสดีค่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ18 เมษายนนะคะตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านชานมไข่มุกนะคะก็สถานการณ์แล้วซึ่งร้านชานมไข่มุกร้านนี้ตอนนี้ได้เจ๊งไปแล้ว
แต่ว่าเราชอบกินมากในตอนนั้นมันคือมิสเตอร์เชคที่มันเป็นพรีเมียมแล้วมันก็อร่อยมากแล้วเราก็คิดถึงชานมไข่มุก สถานการณ์ก็คือเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆก็รู้สึกว่าเป็นการแบบสุ่มอ่านก็ถ้าโชคดีก็คงอ่านตรงกับที่แบบเขาออกอะไรเงี้ยถ้าโชคไม่ดีก็อ่านไม่ตรงประมาณนี้ ก็เป็นอย่างนั้นแหละ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะฟังอยู่ที่พระพรหมเอราวัณนะคะเพราะว่าก็การจะมาขอพรซะหน่อย แล้วก็ตอนนี้ก็คือพึ่งตัวเองไม่ได้แล้วก็คือต้องพึ่งโชคแล้วล่ะจ้าใช่แล้วก็คือจริงๆแล้วฟรังเป็นคนเชื่อในพระพรหมมากๆเลยนะไม่ว่าจะแบบสอบอะไรเวลาหรือว่าอยากได้อะไรอะไรเงี้ยฟรังก็จะมาไหว้ตลอดเลยไม่ว่าจะสอบเล็กสอบใหญ่กลางภาคปลายภาคสอบแบบตอนสอบเข้าหมออะไรเงี้ยก็มาไหว้ก็คืออันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแหละอย่างน้อยก็คือเหมือนพอมาไหว้แล้วเรารู้สึกว่าแบบได้ไหว้แล้วสบายใจแบบตอนสอบเนี่ยต้องมีคนช่วยแน่ๆเลยประมาณนี้ค่ะ ก็ตอนนี้ก็มาไหว้ครับ น่ารักตอนนั้นน่ารัก ค่ะเป็นวันที่ 25 เมษายน เอ้ยทำไมมันแบบแอปเบลมันใส่เกินไปตอนนั้นมันน่ารักเกินไปนะแอปเบลเนาะโอเคค่ะเอาสาระนิดนึงดีกว่าก็คือตอนนั้นเนาะจำได้ว่าสเต็ปวันอะอ่านเยอะมากก็คืออ่านเล่มยูสมายที่มันเป็นรวมยูสมายเล่มนั้นแล้วก็เหมือนตอนนั้นก็คือที่คณะมันจะมีติวให้แบบหมายถึงว่าก็คืออาจจะมีอาจารย์มาสอนแบบแรปอัพให้แต่ละระบบอะไรเงี้ยก็คือมีอ่านสไลด์ด้วยแล้วก็ทำข้อสอบน่าจะประมาณนั้นในตอนนั้นนะคะแล้วก็คิดว่าน่าจะเตรียมตัวสักประมาณแบบ1 เดือนก่อนสอบอะไรตอนนั้นนะเพราะว่าเหมือนจำได้ว่าตอนนั้นคือเป็นช่วงแบบสอบเยอะมากของการจบปี3ก็คือแบบหลังจากสอบไฟนอลเสร็จก็คือมีสอบคอมพีก็คือเป็นข้อสอบจำลองของ NL ที่แต่ละคณะอาจจะจัดให้กับนักเรียนของแต่ละมหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยอย่างตอนนั้นคือของจุฬาก็คือมีคอมพลี1ต่อมาก็คือสอบ NL 1เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนแบบอ่านต่อเนื่องมาสักประมาณแบบ2 เดือนอะไรเงี้ยก็คือคิดว่าตอนนั้นก็คือเตรียมตัวประมาณ2 เดือนได้รวมๆทั้งหมดทั้งแบบคอมพลีแล้วก็ NL 2,562พี่อันนี้5 ทุ่มแล้วจะสอบแล้วจ้าเหลือเวลาแค่1 วันก็คือพรุ่งนี้ในการอ่านนะคะ ก็ไม่ทันหรอก แต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะทวนโจทย์ที่เคยทำไปทวนสิ่งที่เคยอ่านก็คงผ่านแหละสาธุอาเมน เอาความมั่นใจมาจากไหนก็ไม่รู้ นี่วันสุดท้ายแล้วสู้ๆค่ะโอเคค่ะได้ค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน ก็คือตอนนี้นะคะ วันนี้วันที่ 27 เมษายน 2562 นะคะ ตอนนี้ฟรังกำลังจะไปสอบนะคะ ซึ่งฟรังสอบที่จุฬาเอง เวลาสอบเริ่ม 8:15 นาทีค่ะ ตอนนี้เวลา 7:47 นาทีแล้วก็กำลังจะรีบไปค่ะ นี่วันนี้เรามีเสื้อด้วยนะสีชมพูเพราะว่าจะโชคดีประสบความสำเร็จ แล้วก็หนังยางก็สีชมพูนะดู นั่นแหละ ก็ขอให้ถ้าเราขอให้เราถูกนะคะสาธุสอบก่อนนะคะ A few moments later. แอบยากวะแอบยากเหนื่อย เต็ม150แล้วค่ะ เฮ้ยแต่ถ้าแค่ครึ่งเช้าก็แอบคิดว่าแบบก็น่าจะผ่านแต่ว่าไม่รู้ต้องลุกขึ้นไหม ไม่ถือกล่องก็ว่าจะไม่ควรถือไปอ๋อมันเจ็บปวด พี่ชายเสร็จแล้วนะคะเย่หน่อยดีใจสุด เป็นเพื่อนน่ารัก นี่คือเพิ่งกลับมาถึงบ้านแล้วคือวันเนี้ย อันนี้คือตอนประกาศผลสอบ NL1 ตอนนั้นคืออยู่ที่เช็คก็เลยจำได้ว่ากลับบ้านแล้วก็มาเปิดดูที่บ้านที่เช็คอยู่คนเดียวเงา ไม่มีเน็ตใช่ไหมแต่เมื่อกี้มี Wi-Fi ที่ร้านน้ำเปิดเพื่อนบอกว่าเน็ตสารวออกแล้ว เราจะมาดูว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง โอ้ my god โอ้ my god กลัวเย่ผ่านคือผ่านใช่ไหมเย้ทุกคนผ่านเย้โอเคจบผ่านจ้าเย้ ก็ดีก็เด็กดีตอนนั้น แล้วก็ต่อมา NL2 จำได้ว่าจริงๆ NL2 คือต้องสอบก่อนขึ้นปี 6 แต่ว่าเพราะว่าโควิดก็เลยโดนเลื่อนออกไป แล้วก็จริงๆเพิ่งมาสอบช่วงประมาณสิงหาที่ผ่านมาเองค่ะ แต่ว่าพอเลื่อนปุ๊บก็เลย
ทิ้งทุกอย่างไปเลยตอนนั้นจำได้ว่าเวลาในการอ่านอะไม่เยอะ NL2 กับ NL3 อะคือเขาจะไม่มีหยุดให้อ่านหนังสือเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือเหมือนแบบก็คือต้องไปราวด้วยแล้วก็กลับบ้านแล้วก็หมายถึงว่าก็ต้องเอาเวลาที่เหลือแบบเพื่อมาเตรียมตัวสอบอะไรเงี้ยจะไม่ได้มีเวลาที่เป็นช่วงปิดเทอมหรือว่าเขาหยุดให้เพื่อการสอบขนาดนั้นตอนนั้นก็เลยก็ต้องอ่านเยอะๆแล้วก็แบบก็เครียดๆหน่อยช่วงนั้นเพราะว่าไม่รู้จะผ่านไหมเวลามันน้อย เพราะเธอยังเป็นของฉันไม่เคยเปลี่ยนไม่สมองสวยในไดโนเสาร์มีสอบจ้า เป็นการสอบ NL2 นะคะ ก็วันนี้ก็เลยอ่านหนังสือวันนี้จะอ่านหนังสือทุกคนแต่ว่าก็ทำใจให้สบายนะเพราะรู้สึกว่าพรุ่งนี้จะสอบแล้วเลยรู้สึกว่าจริงๆมันก็อาจจะไม่ได้มีผลมากแล้วแหละวันนี้เพราะว่ามันก็เป็นเวลายาวนานมาเนาะแต่ว่าพรุ่งนี้สอบแต่ว่าก็สู้ๆทำให้เต็มที่วันนี้ก็จะอ่านข้อสอบเก่าค่ะเดี๋ยวสอบเสร็จเดี๋ยวจะมาพูดอีกทีเนาะเพราะว่าแบบไม่ได้พูดเลยว่าแบบเตรียมตัวยังไงจริงก็คือใช้ชีวิตไปวันๆน่ะแต่ว่าก็เลยแบบไม่ได้แบบมีอะไรที่ชัดเจนแต่ว่าเดี๋ยวมาสรุปว่าแบบสอบเป็นไงแบบว่าออกอะไรแบบควรแบบอ่านตรงไหนได้ตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวสอบเสร็จแล้วมาคุยกันนะห้องสอบโลเพื่อนๆน่ารักคิดถึงเพื่อน ภาคเช้าเป็นไงบ้างภาคเช้าเป็นไงบ้าง ๆยา นี่นะคะ สังเกตนะคะวันนี้คนจะใส่ชุดโทนดำนะคะ ไม่ใช่เป็นการไว้อะไรแต่อย่างใดแต่ว่าวันอาทิตย์เนี่ยสีมงคลของปีนี้เป็นสีดำ ดำทั้งรุ่นจริง ๆนี่ก็คือจะสีดำสีดำสีดำแล้วเราก็สีดำสีดำเป็นยังไงบ้างฮัลโหลยากมาก ยากมากจริงไม่ใช่เพื่อนๆที่ห่างหายจากการไปอยู่ทอนะคะ อันนี้เจอเมืองบ่อยแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ที่นี่คือเมืองใหญ่ แอร์ที่หนาวเหน็บ นี่คือสัมผัสได้ถึงกลิ่นเมืองอีกครั้ง ถึงแม้ว่าทอก็เมืองเหมือนกันที่วิไล ทีวีไลน์ ที่วิไล คิดถึงเพื่อนๆไปแบบ ไม่ได้มาที่นี่นานมากสอบเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง ผ่านไปแล้วมันผ่านไปแล้ว มันผ่านไปแล้ว ผลเป็นยังไงค่อยว่ากันทีหลัง เป็นอย่างไรบ้าง บัดคำสิว่าบัดคำสิว่า มาอยู่เรียนต่อจ้าแล้วก็เดี๋ยวต้องไปรับเคสเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องขึ้นวอร์ดใหม่สู้ไปต่อกันค่ะตอนนี้ก็กลับมาที่ห้องแล้วนะคะหลังจากวันนี้เป็นวันที่ยาวนานมากทุกคนก็คือสอบ NL แล้วก็ไปแวะไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วกลับมาอยู่เวรต่อแล้วก็ต้องมารับเคสที่จะขึ้นในวันถัดไปนะก็คือนี่แหละทุกคนเป็นชีวิตของแบบextern ก็จะประมาณนี้คือการสอบมันเป็นเพียงแค่แบบส่วนเล็กๆในชีวิต extern มากๆเลยแต่ว่ามันคือเยอะมากนะหมายถึงว่าเป็นการมีหลายการสอบมากๆเพราะมันก็เน้นการปฏิบัติงานด้วยอะไรเงี้ยคือเขาจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับการสอบมากในขนาดนั้นแล้วหมายถึงว่าอาจารย์หรือว่าคนภายนอกอะไรเงี้ยเพราะเขาก็มองว่าเราก็ต้องแบ่งเวลาเองให้ดีอะไรเงี้ยจะไม่ได้มีวันหยุดเพื่อที่จะอ่านสอบขนาดนั้นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะวนลูปไปเรื่อยๆตึ๊ดๆๆๆๆอีกแบบก็จะจบแล้วนะเอาจริงคือมันแบบเวลามันน้อยอ่ะหมายถึงว่ามันแบ่งเป็นภาคเช้าและภาคบ่ายภาคเช้า150ข้อ3ชั่วโมงก็คือ180นาทีคือมีเวลาข้อนึงคือประมาณนาทีแบบนิดเองอะไรเงี้ยแล้วโจทย์คือยาวแบบอย่างเงี้ยทุกข้อเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะมันก็เลยจะแบบก็อาจจะต้องแบบทำความคุ้นเคยนิดนึงอะไรเงี้ยเราเองก็ทำข้อสอบน้อยก็คือเอาจริงคือเวลาเตรียมตัวมันน้อยแหละเอาเป็นว่าวันนี้ก็จบไปแล้วนะทุกคนก็คือถ้าน้องๆอะไรเงี้ยแนะนำให้ทำข้อสอบเก่าเยอะๆเพราะว่าเวลามันน้อยจริงอาจจะแบบลองจับเวลาจริงอะไรเงี้ยอาจจะแบบช่วยได้นะทำได้แล้วก็เป็นว่ามันจบไปหมดแล้วทุกคนก็คือตอนนี้ง่วงมากเลยไปแล้วค่ะเดี๋ยวมาเจอกัน NL3 เมื่อชาต้องการหรือว่า NL2 รอบ2ขอร้องไปโอเคต่อไป NL3 สวัสดีค่ะ NL3 ก็คือเพิ่งผ่านมาไม่นานจำได้ยังจำได้ตอนอยู่ระยองก็คือขับรถกลับมาจากระยองกับเพื่อนๆเพราะว่ามาสอบซึ่งตอนนั้นก็คือใจหนึ่งก็ดีเพราะว่าได้กลับกรุงเทพแบบว่าได้กลับมาแสงสีแต่อีกใจหนึ่งก็จะสอบทับได้ไหมแต่ว่าไม่ได้เครียดเท่าแบบตอน NL2 จำได้ว่าแบบเรามองข้ามการสอบไปเป็นตอนจบแล้วแบบว่าบอกว่าคิดแล้วว่าแบบมันจะจบแล้วอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้เครียดขนาดนั้นแต่ว่าก็เครียดอยู่ว่าจะผ่านไหมโอเคแต่ว่าขับรถกลับมาก ลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะครั้งนี้นะคะก็คือเรากำลังทำอะไรคะทุกคน เดินทางกลับไป
เย้ก็คือตอนนี้นะคะก็คือพวกเรากำลังเดินทางจากแบบระยองกลับไปกรุงเทพมหานครนะคะเพื่อไปทำไร ไปสอบครับ เรียกพ่อให้ ใช่ก็คือไปสอบ NL3 อะก็คือเป็นสเต็ปสุดท้ายแล้วของการที่เราจะแบบก่อนเรียนจบ ก่อนจะได้เลขวอ ได้เลขวอจะได้หรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นนะคะ NL3 มีสอบอะไรบ้าง MEQ MEQ คืออะไรบ้าง MEQ ก็คือเหมือนเขา แต่ว่า NL3 อ่ะคือจะเครียดกว่าตอน NL1 NL2 ที่ว่าเพราะว่ามันแบบคือ NL1 NL2 ไม่รู้ก็แค่มั่วเพราะมันเป็นการกระบาดเป็น choice ใช่ไหมแต่พอ NL3 คือมันมี MEQ ซึ่งก็คือ เขาคนออกข้อสอบจะจำลองสถานการณ์จริงขึ้นมา แล้วก็ให้เราฝึกซักประวัติตรวจร่างกาย เขียนให้คำสั่งการรักษาผู้ป่วย ก็คือมันเขียนหน้าหนึ่งแล้วก็จะพลิกไปแล้วก็จะถามต่อเรื่อยๆแล้วก็ต้องพลิกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย อะไรที่เราเคยพลาดในหน้าก่อนก็จะโป๊ะ แก้ไขไม่ได้แล้ว เฉลยอยู่ในหน้าถัดไป ก็คือทำปุ๊บรู้เฉลยปั๊บอย่างงี้ เอาจริงรู้อยู่แล้วว่ามันจะแบบไม่ตรงข้อสอบเก่า เราก็เลยนั่งสมาธิสวดมนต์ จริงค่ะ ก็นั่นแหละค่ะก็เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เรากลับกรุงเทพค่ะตื่นเต้นมากค่ะไม่ได้กลับกรุงเทพมาเป็นเดือนเลยค่ะพี่เคค่ะ มันยังไงคะ กลิ่นไอเสียงก็หอมไอเทรอยู่แล้ววะ ฮัลโหลค่ะตึกแสงสีให้ดูเหมือนไม่ใครเข้ากรุงเทพนะคะโอ้โหเป็นช่วงคริสต์มาสช่วงคริสต์มาสมันตึกสูงนี่มันรถติดรถไฟฟ้าร อบสองแล้วครับ สุดรักค่ะ รอบแรกรอบแรก นี่ไงผมไปทำให้แล้วถ่ายแล้ว แม่ เป็นยังไงคะ ซิดเลยเหรอ หน้าซิดเลย ซูมอะไรเงี้ย ฮัลโหลเป็นยังไงบ้างคะ แป้งอีกแล้วนะคะ รีวิวซิรีวิวให้แบบเผื่อน้องๆมาดู ก็คือรู้สึกว่าจริงก็คือสอบเป็นแบบ8ข้อใช่ไหมข้อหนึ่งประมาณ20-25 นาทีอะไรเงี้ยแต่ว่าใน1ข้อมันก็คือจะประกอบไปด้วยแบบข้อย่อยมากมาย แบบซักประวัติตรวจร่างกาย investigation คิดเอง ใช่ซึ่งรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะมันไม่ได้เป็นโรคที่แบบหมายถึงว่าซับซ้อนมันดูเป็นแอบเป็นโรคคอมม โร อน คคอมมอน แต่ให้มันกว้าง เนื้อหาทั้งหมดมันกว้าง ใช่ ที่เราจะแบบจะรู้ว่ามันจะออกโรคไหนกันแน่มันเขาก็สุ่ม ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็คืออ่านกว้างๆไปก่อนนั่นแหละค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวไว้จะมารีวิวว่าเป็นยังไงอีกทีเราเหลือสอบอีกอย่างหนึงก็คือออสกี้ ๆใช่ ก็เดี๋ยวไว้มาใหม่นะคะแล้วก็จะเป็นการสอบสุดท้ายแล้วก็จบนาทีไปค่ะ ใช่แต่ว่าแอบรู้สึกว่า MEQ อ่ะข้อหนึ่งอ่ะมันจะไม่ใช่แค่โลกเดียวเราต้องแบบวิทย์ไปก่อนตอบแล้วก็แบบวิทย์จำได้ว่าเหมือนตอนนั้นคือเพื่อนก็คือบอกว่าแบบให้ตอบแบบวิทย์ไปเรื่อยๆแบบว่าวิทย์อันนี้แล้วแบบคำขยายอะไรเงี้ยหมายถึงว่าพอทุกคำอ่ะมันมีคะแนนก็คือตอนนั้นก็คือเขียนอะไรไม่รู้เขียนรู้อะไรเขียนไปให้หมด ไปค่ะสู้ๆค่ะทุกคน สุดท้ายแล้วค่ะออสกี้ บ้องค่ะบ้องค่ะไม่ใช่คนไข้เป็นยังดีรู้ได้ผ่านไม่รู้นะคะสอบอีกรอบถ้าเจอกันหลังจากนี้ก็คือมีอีกรอบค่ะรู้กันแต่มันยากอ่ะถ้ามาอีกก็คือถือโอกาสเจอเพื่อนอีกได้เพื่อนอีกอยู่เนี่ย เราต้องมองว่าในแง่ดีอะไรก็ดีเสมอไปค่ะมาฮะทุกคน จบแล้วออสกี้จำได้ว่าตอนรอบเราอะออกยากมากหมายถึงว่า มันเป็นอะไรที่คิดไม่ถึงอะไรเงี้ยจำได้ว่าข้อแรกเลย ให้แนะนำผู้ป่วยกับช็อตRSI ซึ่งเราก็แบบอะไรนะ ก็คือไม่คุ้นเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มั่วๆไป แล้วก็แบบมีแบบให้ advice อันนี้เพิ่งผ่านมาไม่นานก็เลยแบบจำได้แบบให้ advice แบบ pneumococcal vaccine ซึ่งแบบก็คือน้องแบบไม่ได้คิดว่ามันจะออกแล้วก็แบบชอบออกพวกแบบ HIV AIDS อะไรเงี้ยให้แบบ advice MDD ทุกคนให้แบบแนะนำผู้ป่วยเกี่ยวกับเรื่องแบบซึมเศร้าอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นก็คือจะซึมเศร้าเองเหมือนกันในตอนนั้นสุดท้ายมันก็ผ่านมาได้เย้โอเคค่ะ ต่อไปจ ก็ บแล้ว คือล่าสุดเนี่ยเพื่อนไลน์มาบอกว่าออสกี้ประกาศผลแล้วมาดูกันนะคะว่าการสอบครั้งสุดท้ายที่ยืดเยื้อมันจะจบลงหรือเปล่าหรือว่ามันจะต้องมีครั้งหนึงโอเคมาจบเธอให้ฉันจบเธอพอแล้ว คนอะอารมณ์ตอนนั้นคือแบบให้จบเถอะเพราะว่าแบบเหนื่อยแหละ เต้นกลัวผ่านแต่แบบคะแนนคือแย่มากแต่แบบก็ผ่านอะแต่ผ่านแต่คือแบบชิวเฉียดมากแต่ก็ผ่านเย้โอเคค่ะทุกคน
คนตอนนี้ก็คือเย้คิดว่าถ้าไม่ผิดพลาดอะไรก็น่าจะเดี๋ยวจะเรียนจบแล้วทุกคนก็คือตอนนี้เหลืออีกประมาณเย้ผ่านสอบหมดแล้วสอบหมดแล้วที่จะเป็นก็คือสอบหมดแล้วใช่ปะงั้นก็เย้แล้วก็ขออนุญาตปิดซีรีส์การสอบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะคะถ้าคลิปนี้ออกไปก็เรียนจบแล้วค่ะเรียนเชิญทุกคนมางานรับปริญญาค่ะจะรับชั้นไหนไม่รู้ค่ะแต่ว่าเรียนเชิญค่ะโอเคชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ได้นะคะขอบคุณมากนะทุกคนบ๊ายบาย